เคยสงสัยไหมว่าในวันที่ลมหายใจของเราเริ่มแผ่วลงวันที่เรี่ยวแรงที่เคยมีมันจางหายไปจนแม้แต่จะขยับปลายนิ้วยังยากลำบากในวินาทีนั้นอะไรคือสิ่งที่เราจะไขว่คว้าไว้ได้จริงๆเราสร้างบ้านหลังโตเราสะสมเงินทองเต็มธนาคารเรามีชื่อเสียงที่คนยอมรับแต่น่าแปลกนะพอถึงเวลาจะไปจริงๆของพวกนั้นกลับไม่มีชิ้นไหนเลยที่ติดตัวเราไปได้แม้แต่นิดเดียวโบราณท่านว่าไว้ก่อนจะดับแสงตะเกียงต้องเตรียมน้ำมันไว้ให้พร้อมแต่คนสมัยนี้มักจะยุ่งอยู่กับขัดถูตะเกียงให้เงางามจนลืมเติมน้ำมันที่สำคัญที่สุดไปเสียสนิทวันนี้ยายจะขอมานั่งล้อมวงเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรือบางคนอาจจะไม่เชื่อแต่มันคือความจริงแท้ที่รอเราทุกคนอยู่ตรงหน้าเรื่องของบุญใหญ่ที่ไม่ใช่การจ่ายเงินหลักล้านแต่เป็นบุญที่จะนำพาจิตวิญญาณของเราข้ามพ้นหุบเหวแห่งความกลัวไปได้มาฟังยายเล่านะลูกนะลมหายใจสุดท้ายกับเสบียงที่มองไม่เห็นวันนี้ยายไม่ได้จะมาขู่ให้กลัวเรื่องความตายหรอกนะแต่ยายอยากจะมาชวนคุยเรื่องการเตรียมตัวเดินทางไกลพวกเจ้าเคยเห็นคนเขาเตรียมตัวไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองไหมต้องเตรียมเสื้อผ้าเตรียมเงินทองเตรียมแผนที่เดินทางแต่การเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตน่ะมันไม่มีแผนที่ในกระดาษให้เราดูหรอกนะลูกโบราณท่านว่าไว้ว่าจิตก่อนตายนั้นสำคัญนักเหมือนกับเราชงน้ำหวานนั่นแหละถ้าตอนสุดท้ายเราหยดน้ำเกลือลงไปน้ำหวานที่อุตส่าห์ชงมันทั้งถ้วยมันก็กร่อยไปหมดชีวิตคนเราก็เหมือนกันทำบุญมาทั้งชีวิตสร้างวัดสร้างวาบริจาคเงินทองมากมายแต่ถ้าตอนจะลาโลกจิตใจยังขุ่นมัวยังห่วงทรัพย์สินยังโกรธเคืองลูกหลานหรือยังพะวงกับเรื่องที่ยังไม่ได้ทำบุญเหล่านั้นมันก็ส่งผลได้ไม่เต็มที่นะลูกหลานยายเคยเห็นมาเยอะคนที่ร่ำรวยล้นฟ้ามีบริวารล้อมรอบตัวแต่ตอนที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ดวงตากลับเบิกโพล่งด้วยความกระสับกระส่ายปากพร่ำเพ้อถึงโฉนดที่ดินบ้างถึงหุ้นในตลาดบ้างจิตใจเขาไม่ได้อยู่กับความสงบเลยนั่นแหละที่เขาเรียกว่าลืมทำบุญที่สำคัญที่สุดบุญที่ว่านี้ไม่ใช่การควักเงินจากกระเป๋าแต่มันคือการฝึกจิตให้วางลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณเขาถึงต้องให้เราท่องพุทโธหรือให้ฟังบทสวดมนต์ข้างหูคนไข้ที่กำลังจะสิ้นลมไม่ใช่เพราะเขาอยากจะบังคับให้เราเป็นคนธรรมะธรรมโมตอนวินาทีสุดท้ายหรอกนะแต่มันคือกุศโลบายที่แยบขายที่สุดของบรรพบุรุษเราท่านรู้ว่าจิตคนเรามันเหมือนลิงมันชอบกระโดดไปคว้ากิ่งนั้นกิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่หากิ่งไม้ที่มั่นคงให้มันเกาะในตอนสุดท้ายจิตมันก็จะกระโดดไปคว้าความกังวลความเศร้าหรือความโกรธแล้วกิ่งไม้พวกนั้นแหละที่จะพามันดิ่งลงสู่ที่ต่ำลองนึกภาพตามยายนะถ้าเปรียบชีวิตเราเป็นบันทึกเล่มหนึ่งบุญที่เราทำมาตลอดชีวิตคือเนื้อหาข้างในแต่บุญก่อนตายหรือจิตสุดท้ายนี่แหละคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดหากบทสรุปมันสวยงามแม้เนื้อหาข้างต้นมีรอยเปื้อนบ้างมันก็ยังถือเป็นหนังสือที่จบได้ประทับใจแต่ถ้าจบด้วยความเครียดแค้นหรือความโศกเศร้าหนังสือเล่มนั้นก็ทิ้งความขมขื่นไว้ให้ผู้อ่านและเจ้าของเรื่องเองการทำบุญก่อนตายที่ยายบอกว่าต้องทำนั้นมันเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ตอนที่เรายังมีลมหายใจปกติมีสติครบถ้วนไม่ใช่รอให้ถึงเตียงโรงพยาบาลแล้วค่อยมาเริ่มเพราะตอนนั้นความเจ็บปวดทางกายมันจะบีบคั้นเราจนแทบไม่มีสมาธิไปคิดเรื่องอื่นเลยนะลูกเราต้องสะสมความคุ้นชินของใจเอาไว้ให้มากพอเหมือนกับการหัดปั่นจักรยานนั่นแหละพอถึงเวลาต้องปั่นหนีอันตรายจริงๆขามันจะทำงานไปเองโดยต้องคิดแล้วลูกหลานรู้ไหมว่าอะไรคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราทำบุญข้อนี้ไม่ได้ไม่ใช่ผีสางเทวดาที่ไหนหรอกแต่มันคือความเสียดายและความกลัวเสียดายในสิ่งที่ยังไม่ได้ครอบครองแล้วกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ลูกเอ๋ยถ้าเราเข้าใจความจริงของธรรมชาติว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆแม้แต่ร่างกายที่นั่งอยู่นี่ความกลัวมันจะเริ่มจางลงเรื่องนี้มันยังมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกนะโดยเฉพาะเรื่องนิมิตหรือภาพที่ปรากฏขึ้นในใจก่อนที่ลมหายใจจะขาดช่วงไปจริงๆสิ่งนี้แหละที่จะบอกว่าเราเตรียมตัวมาดีแค่ไหนแล้วลูกหลานรู้ไหมว่านิมิตพวกนี้มันไม่ได้มาจากไหนไกลเลยแต่มันมาจากเงาของสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตนั่นแหละเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังต่อว่านิมิตที่คนโบราณเขาเตือนนักเตือนหนาน่ะมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะจัดการกับมันได้อย่างไรในวินาทีที่แสงสุดท้ายกำลังจะลับขอบฟ้าไปนิมิตก่อนลากับความจริงที่หนีไม่พ้นเอาล่ะมาฟังยายต่อนะเมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องนิมิตใช่ไหมลูกหลานคำนี้ฟังดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติ
แต่มันคือกระบวนการทำงานของจิตที่แปลกประหลาดและทรงพลังที่สุดโบราณท่านแบ่งนิมิตก่อนตายออกเป็น3อย่างคือกรรมนิมิตคตินิมิตและตัวกรรมเองฟังดูยากใช่ไหมล่ะเดี๋ยวยายจะย่อยให้ฟังง่ายๆตามภาษาคนแก่กรรมนิมิตก็คือภาพของสิ่งที่เราชอบทำซ้ำๆตอนยังมีชีวิตอยู่ถ้าลูกหลานชอบเข้าวัดทำบุญภาพวิหารภาพพระสงฆ์หรือกลิ่นธูปเทียนมันจะลอยมาเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าใครชอบทำบาปทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นภาพความเจ็บปวดเสียงกรีดร้องหรือภาพอาวุธมันก็จะโผล่มาหลอกหลอนจิตมันจะไปจับเอาภาพที่คุ้นเคยที่สุดนั่นแหละมาแสดงผลเหมือนหนังฉายซ้ำที่ไม่มีปุ่มกดหยุดยายเคยรู้จักตาชุ่มแกเป็นคนหาปลามาทั้งชีวิตฆ่าปลาวันละเป็น10เป็น100ตัวพอตอนแกจะตายนะลูกหลานเอ๋ยแกดิ้นพล่านอยู่บนเตียงมือไม้ขยับเหมือนคนกำลังสุ่มปลาปากก็บ่นพึมพำว่าปลามันดิ้นปลามันแทงมือแกหวาดกลัวจนเหงื่อท่วมตัวทั้งที่ห้องแอร์เย็นเจี๊ยบนี่แหละคือตัวอย่างของกรรมนิมิตที่ไม่เป็นมงคลเพราะจิตแกผูกอยู่กับข้ามาตลอดส่วนคตินิมิตคือภาพของที่หมายที่เราจะไปถ้าใจสงบภาพป่าเขาลำเนาไพรที่ร่มเย็นหรือแสงสว่างที่นุ่มนวลจะปรากฏขึ้นแต่ถ้าใจเต็มไปด้วยความโกรธความมืดมิดหรือไฟที่ร้อนแรงมันจะมาให้เห็นลูกหลานอาจจะสงสัยว่าอ้าวยายแล้วถ้าหนูทำทั้งดีและชั่วปนๆกันล่ะอะไรมันจะขึ้นมาก่อนนี่แหละคือจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าในวินาทีนั้นจิตเราจะเลือกไปเกาะกับอะไรเหมือนคนตกน้ำนั่นแหละลูกมีทั้งขอนไม้และก้อนหินลอยมาถ้าเรามีสติเราจะเลือกคว้าขอนไม้แต่ถ้าเราตื่นตระหนกเราอาจจะไปคว้าเอาก้อนหินแล้วดิ่งลงน้ำไปเลยบุญเดียวที่ยายย้ำว่าต้องทำก่อนตายคือการฝึกให้จิตมันเลือกคว้าแต่สิ่งที่เป็นกุศลนี่แหละคนโบราณท่านถึงได้บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำนี้ไม่ได้หมายถึงให้กลัวผีอย่างเดียวนะแต่หมายถึงให้เคารพในกฎของธรรมชาติกฎของเหตุและผลสิ่งที่เราทำวันนี้ทุกคิดทุกคำพูดมันกำลังไปสร้างหนังที่จะฉายให้เราดูตอนเราจะตายถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทดูแคลนความดีลบหลู่ศีลธรรมหนังตอนจบของเรามันจะสยดสยองขนาดไหนลองคิดดูสิลูกยายอยากบอกว่าการฝึกจิตไม่ให้ลนลานตอนเห็นนิมิตร้ายมันต้องใช้บุญที่ชื่อว่าสตินี่แหละคือเพื่อนแท้คนเดียวที่จะยืนเคียงข้างเราได้จนถึงฝั่งโน้นลูกหลานลองคิดดูนะขนาดตอนเราฝันร้ายในตอนกลางคืนเรายังเหงื่อแตกพล่านยังใจสั่นแทบตายทั้งที่เป็นแค่ฝันแล้วถ้านิมิตก่อนตายมันน่ากลัวกว่านั้น100 เท่าพันเท่าโดยที่เราตื่นขึ้นมาไม่ได้ล่ะฉะนั้นบุญที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำก่อนตายคือการสร้างนิสัยแห่งความสงบฝึกมองความจริงของโลกให้เห็นว่าทุกอย่างมันเกิดดับของมันเองอยากให้ลูกหลานลองนั่งเงียบๆวันละนิดสังเกตลมหายใจตัวเองดูบ้างไม่ต้องไปขอพรที่ไหนหรอกแค่รู้ว่าตอนนี้เราหายใจเข้าตอนนี้เราหายใจออกนั่นแหละคือการสะสมเสบียงที่แท้จริงแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกหลานความลึกซึ้งของจิตมนุษย์มันมีมากกว่าแค่ภาพที่เห็นเพราะบางครั้งสิ่งที่ดึงเราไว้ไม่ให้ไปสู่ที่ชอบไม่ใช่ภาพบาปกรรมเสมอไปแต่มันคือสายใยที่ตัดไม่ขาดสายใยแห่งรักสายใยแห่งห่วงซึ่งบางทีมันก็น่ากลัวไม่แพ้ความแค้นเลยล่ะแล้วสายใยที่ว่านี้มันจะดึงฉุดเราไว้ยังไงและจะกลายเป็นบ่วงที่รัดคอเราในโลกวิญญาณได้ขนาดไหนยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะเตรียมใจฟังเรื่องของบ่วงเสน่หาที่แม้แต่มัจจุราชยังหนักใจไว้ให้ดีเถอะบ่วงเสน่หาและโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นลูกหลานเอ๋ยรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณเขาถึงเปรียบความรักความผูกพันว่าเหมือนกับบ่วงท่านไม่ได้จะบอกว่าความรักมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกความรักคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงโลกแต่มันก็เหมือนน้ำนั่นแหละถ้ามีพอดีก็ชื่นใจแต่ถ้ามันท่วมท้นจนเราสำลักหรือถ้าเราไปยึดไปเกาะมันแน่นเกินไปในนาทีที่ลมหายใจจะขาดช่วงไอ้ความรักนี่แหละที่จะกลายเป็นโซ่ตรวนเส้นใหญ่ที่ฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ไปสู่สุขติลองนึกภาพตามยายนะสมมุติว่าเรากำลังจะออกเดินทางข้ามมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล
แต่ที่ขาของเรายังมีโซ่เส้นเบ้อเริ่มล่ามเอาไว้กับเสาที่ท่าเรือต่อให้เรือวิญญาณของเราจะพยายามล่องออกไปแค่ไหนถ้าใจยังห่วงบ้านห่วงลูกหลานห่วงสมบัติพัสถานที่หามาได้โซ่นั้นมันก็จะกระชากเรากลับมาให้วนเวียนอยู่ตรงนั้นกลายเป็นสัมภเวสีที่ไปไหนไม่ได้เพราะใจไม่ยอมไปยายเคยเห็นมากับตาตอนนั้นยายยังสาวๆมีตาคนหนึ่งแกห่วงนามากแกทำนามาทั้งชีวิตรักพื้นดินตรงนั้นยิ่งกว่าอะไรพอแกใกล้จะสิ้นลมลูกหลานก็มานั่งล้อมเตียงนะแต่แกไม่ดูหน้าใครเลยแกมองออกไปที่หน้าต่างพร่ำเพ้อแต่เรื่องน้ำจะท่วมนาไหมใครจะมาเอาที่ดินผืนนี้ไปตาแกเหลือกโพลงด้วยความพะวงพอสิ้นลมไปจริงๆเชื่อไหมลูกหลานมีคนเห็นเงาร่างคนแก่เดินถือจอบวนเวียนอยู่ที่คันนาตอนกลางคืนเป็นปีๆนั่นแหละคือผลของบ่วงที่ชื่อว่าความเสียดายความเสียดายและภูมิหลังของทรัพย์สินมันแปลกนะลูกตอนเรามีชีวิตอยู่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของมันเรามีโฉนดเรามีกุญแจแต่ความจริงคือมันเป็นเจ้าของใจเราต่างหากเราต้องคอยดูแลคอยเช็ดถูคอยระแวงว่าใครจะมาขโมยพอถึงวินาทีที่มาจุราชมาเคาะประตูเรียกเรากลับทิ้งกุญแจพวกนั้นไม่ลงนี่คือบททดสอบที่ยากที่สุดบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในข้อนี้คือการฝึกสละออกลูกหลานเอ๋ยลองหัดมองของในบ้านดูสิชิ้นไหนที่เราห่วงนักห่วงหนาลองหัดยกให้คนอื่นดูบ้างหรือลองทำใจว่าถ้าวันหนึ่งมันหายไปเราจะยังยิ้มได้ไหมการฝึกใจให้เบาจากวัตถุมันคือการเตรียมน้ำมันไว้เติมตะเกียงวิญญาณนะลูกเพราะในวันที่เราไม่มีร่างกายนี้แล้วสิ่งเดียวที่น้ำหนักมากที่สุดคือความยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่ใช่แค่สมบัติหรอกนะลูกบ่วงคนนี่แหละที่แกะยากที่สุดห่วงลูกที่ยังไม่ได้แต่งงานห่วงหลานที่ยังเล็กห่วงสามีภรรยาว่าจะอยู่ยังไงยายจะบอกให้นะความเป็นจริงของโลกคือทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองวันที่เราไม่อยู่เขาก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกับที่พ่อแม่เราจากไปเราก็ยังเติบโตมาจนป่านนี้การปล่อยวางไม่ใช่การเลิกรักนะแต่มันคือการรักแบบเข้าใจโลกรักแบบที่รู้ว่าวันหนึ่งต้องพรากจากกันคนโบราณท่านถึงได้มีพิธีบอกทางให้คนตายท่านจะบอกว่าลูกหลานอยู่สบายดีนะไม่ต้องเป็นห่วงไปที่สว่างเถอะนี่คือกุศโลบายที่ฉลาดมากเพราะท่านรู้ว่าวิญญาณมักจะวนเวียนอยู่ด้วยความห่วงคำการที่เราทำให้เขารู้ว่าไม่มีอะไรต้องกังวลคือบุญใหญ่ที่ลูกหลานจะทำให้ผู้ตายได้แต่ที่สำคัญกว่าคือตัวเราเองนี่แหละต้องบอกตัวเองให้เป็นก่อนที่คนอื่นจะมาบอกลองหลับตาแล้วถามใจตัวเองดูนะลูกว่าตอนนี้ถ้าต้องไปเดี๋ยวนี้เลยอะไรคือสิ่งที่เรายังวางไม่ลงนั่นแหละคือศัตรูตัวจริงที่เราต้องจัดการเพราะถ้าเราไม่จัดการมันตอนนี้พอถึงเวลาที่สติเราเหลือน้อยเต็มทีบ่วงเหล่านั้นมันจะรัดคอเราจนหายใจไม่ออกยิ่งกว่าความห่วงก็คือความโกรธแค้นนี่แหละลูกที่มันมีพลังทำลายล้างมหาศาลยิ่งกว่าบ่วงรักก็คือบ่วงแค้นที่จะพาเราดิ่งลงสู่นรกขุมที่ลึกที่สุดลูกหลานพร้อมจะฟังเรื่องนิกรรมที่ต้องปลดในตอนต่อไปหรือยังล่ะอโหสิกรรมบุญปลดหนี้ที่ทำง่ายแต่ได้ยากเมื่อกี้ยายพูดเรื่องบ่วงรักไปแล้วใช่ไหมลูกหลานแต่ยังมีบ่วงอีกชนิดหนึ่งที่มันดำมืดและร้อนแรงกว่านั้นมากนั่นคือบ่วงแห่งความพยาบาทหรือความไม่ยอมให้อภัยนี่แหละโบราณท่านว่าไว้ว่าโกรธเขาเหมือนคาบไฟไว้ในปากคนที่ร้อนคือเราไม่ใช่เขายิ่งถ้าเอาไฟนี้ติดตัวไปในนาทีสุดท้ายของชีวิตนะลูกเอ๋ยมันจะเผาผลาญดวงจิตเราให้มอดไหม้ไปตลอดการเดินทางลูกหลานเคยเห็นไหมคนที่ก่อนจะสิ้นใจตากระด้างมือเกร็งกัดฟันแน่นเหมือนกำลังสู้กับใครบางคนที่มองไม่เห็นหรือบางคนพร่ำด่าทอคนในอดีตที่ทำร้ายเขาทั้งที่เรื่องมันผ่านไปเป็น10 ปีแล้วใจที่จองเวรมันเหมือนกับสมอเรือที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยหนามแหลมยิ่งเราดึงมันขึ้นมามันก็ยิ่งบาดมือเราเองยายอยากจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะการอโหสิกรรมนี่แหละ
คือบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่สำคัญอย่างที่สุดและมันเป็นบุญที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากกล้าที่จะยอมรับว่าเราถูกทำร้ายและกล้าที่จะไม่เอาคืนการอโหสิกรรมไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำกับเราน่ะมันถูกแต่มันคือการบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้ความเลวของเธอมาทำลายสวรรค์ของฉันในทางจิตวิทยาโบราณที่ท่านแฝงไว้ในเรื่องเวรกรรมท่านรู้ว่าจิตที่ผูกโกรธมันจะมีแรงดึงดูดเข้าหาสิ่งที่เหมือนกันถ้าใจเราเต็มไปด้วยความร้อนความโกรธนิมิตที่เห็นก็จะมีแต่ไฟมีแต่การสู้รบมีแต่ความทรมานเพราะจิตมันปรุงแต่งไปตามอารมณ์ที่คุ้นเคยลูกหลานไม่อยากให้ภาพสุดท้ายของชีวิตเป็นภาพคนที่เราเกลียดที่สุดใช่ไหมคะมีเรื่องเล่าในหมู่คนแก่ว่ามีหญิงคนหนึ่งก่อนตายแกไม่ยอมวางความโกรธที่มีต่อลูกสะใภ้แกแช่งชักหักกระดูกอยู่ตลอดเวลาพอแกตายไปใจแกที่ผูกติดอยู่กับความโกรธนั้นทำให้แกต้องวนเวียนเป็นเปรตเฝ้าอยู่หน้าบ้านหลังเดิมเห็นลูกสะใภ้เขามีความสุขแกก็เจ็บปวดเห็นเขาทำบุญให้แกก็รับไม่ได้เพราะใจมันปิดกั้นด้วยกำแพงความเกลียดนี่แหละที่เขาเรียกว่าจองเวรจนลืมทางไปวิธีทำบุญข้อนี้ที่ง่ายที่สุดนะลูกนะคือการหมั่นฝึกแผ่เมตตาเริ่มจากคนที่เราเกลียดน้อยที่สุดก่อนก็ได้แล้วค่อยๆขยับไปหาคนที่ทำร้ายเราแรงที่สุดลองคิดดูสิว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับเราเขาก็มีกิเลสมีความหลงผิดเหมือนกันถ้าเรามองเห็นว่าเขาก็คือคนที่น่าสงสารคนหนึ่งความโกรธมันจะเบาบางลงเองบุญแห่งการอโหสิกรรมนี้มันมีอานุภาพมากนะลูกมันสามารถเปลี่ยนนิมิตจากร้ายกลายเป็นดีได้ทันตาเห็นยายเคยเห็นคนไข้ที่นอนพะงาบอยู่พอได้มีโอกาสเห็นคนที่เขาโกรธมาขอขมาหรือตัวเขาเองเอ่ยปากยกโทษให้น้ำตาเขาไหลออกมาเลยลูกแล้วหน้าตาที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์กลับสงบนิ่งและผ่องใสขึ้นมาทันทีนั่นแหละคือพลังของการปลดแอกจิตวิญญาณดังนั้นลูกหลานเอ๋ยอย่ารอจนถึงวันที่จะไม่ได้พูดอย่ารอจนถึงนาทีที่ลมหายใจรวยรินใครที่ค้างคาใจกันอยู่ใครที่เคยโกรธเคืองกันไปเคลียร์กันซะตั้งแต่วันนี้หรือถ้าเขาไม่อยู่ให้เคลียร์แล้วก็ให้จบที่ใจเราบอกตัวเองว่าฉันขอยกโทษให้ทุกอย่างเพื่อให้ใจฉันเบาสบายการทำแบบนี้บ่อยๆจะทำให้ใจเราโปร่งโล่งและพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหญ่แต่ลูกเอ๋ยนอกจากการจัดการเรื่องคนอื่นแล้วสิ่งที่ยากกว่านั้นคือการจัดการกับความลับในใจเราเองลูกหลานเคยได้ยินเรื่องกรรมที่ซ่อนไว้ไหมบางเรื่องเราไม่ได้โกรธใครแต่เรากลับโกรธตัวเองหรือเสียใจในสิ่งที่เคยทำพลาดไปจนไม่กล้าบอกใครไอ้ความลับที่ข่มขืนนี่แหละที่มันจะกลายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาปรากฏตัวในคืนที่มืดมิดที่สุดแล้วเราจะจัดการกับเงาที่ตามหลอกหลอนจากอดีตของตัวเองได้อย่างไรยายมีเคล็ดโบราณจะเล่าให้ฟังในตอนหน้านะเงาในใจกับตราบบาปที่ลบไม่ได้เคยไหมที่บางคืนพอนอนหลับตาลงแล้วจู่ๆก็นึกถึงเรื่องที่เคยทำพลาดไปในอดีตเรื่องที่เราเคยทำไม่ดีกับพ่อแม่เรื่องที่เราเคยโกหกเพื่อเอาตัวรอดหรือเรื่องที่เราเคยเห็นแก่ตัวจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเรื่องพวกนี้บางทีมันผ่านไปเป็น10 ปีแล้วนะลูกคนอื่นเขาอาจจะลืมไปหมดแล้วหรือคนที่เขาถูกเราทำร้ายเขาก็อาจจะไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแต่ทำไมใจเราเองนี่แหละที่ยังไม่ยอมปล่อยโบราณท่านว่าไว้ว่าความลับไม่มีในโลกคำนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีคนอื่นมารู้เรื่องเราหรอกนะลูกแต่มันหมายถึงใจเราเองนี่แหละที่รู้ดีที่สุดจิตของคนเราเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องบันทึกเสียงที่ไม่มีวันพังมันบันทึกทุกภาพทุกความรู้สึกทุกเจตนาเอาไว้หมดและในวินาทีที่ร่างกายเราเริ่มอ่อนแอลงกำแพงที่เราเคยสร้างไว้ปกปิดความผิดมันจะเริ่มพังทลายลงมาเงาพยาบาทจากอดีตที่ชื่อว่าความรู้สึกผิดมันจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นจนบางทีมันก็น่ากลัวกว่าผีสางเทวดาที่ไหนเสียอีกยายเคยเห็นคนแก่คนหนึ่งนะลูกหลานแกเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมมากใครๆก็รำลือว่าแกเป็นคนใจบุญสุนทานแต่พอถึงวันที่แกต้องนอนอยู่บนเตียงพะงาบแกกลับร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็กๆแกพร่ำพูดแต่คำว่าขอโทษพูดซ้ำไปซ้ำมากับอากาศที่ว่างเปล่า
ลูกหลานก็งงกันใหญ่ว่าแกขอโทษใครจนสุดท้ายแกถึงหลุดปากออกมาว่าแกเคยขโมยของรักของเพื่อนสนิทตอนสมัยวัยรุ่นแล้วใส่ร้ายคนอื่นจนเขาต้องออกจากงานเรื่องนี้มันติดอยู่ในใจแกมาตลอด50 ปีลูกหลานเอ๋ยคิดดูสิว่ามันหนักขนาดไหนที่ต้องหอบหิ้วความลับดำมืดแบบนี้มาจนถึงลมหายใจสุดท้ายนี่แหละที่ยายอยากจะบอกว่าบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่สำคัญอีกอย่างคือบุญแห่งการยอมรับความจริงและการสารภาพต่อใจตนเองคนเรานะลูกถ้าอยากจะไปให้เบาที่สุดเราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเงามืดในใจตนเองเสียก่อนอย่าปล่อยให้มันพอกพูนจนกลายเป็นดินพอกหางหมูที่ฉุดรั้งวิญญาณเราให้ดิ่งลงเหวในทางโบราณกาลท่านจะมีกุศโลบายที่ฉลาดมากนะลูกเวลาคนจะตายท่านจะให้คนไข้ได้เห็นพระพุทธรูปได้ฟังบทสวดหรือได้ทำสังฆทานครั้งสุดท้ายเพื่ออะไรลูกรู้ไหมเพื่อให้จิตมันได้มีที่ยึดใหม่ที่ใสสะอาดกว่าเดิมเหมือนเราเอาผ้าที่สกปรกไปซักนั่นแหละแม้รอยเปื้อนมันจะไม่ออกหมดแต่มันก็ยังดีกว่าส่งผ้าเน่าๆผืนนั้นไปให้คนอื่นเห็นแต่สิ่งที่ดีกว่าการซักผ้าตอนนาทีสุดท้ายคือการที่เราหมั่นสำรวจผ้าของเราอยู่เสมอตลอดชีวิตนะลูกหลานถ้าตอนนี้ลูกหลานยังมีความรู้สึกผิดติดค้างในใจยายขอสอนนะอย่ารอจนถึงวันสุดท้ายเลยลูกให้เริ่มล้างใจตั้งแต่วันนี้วิธีล้างก็ไม่ยากหรอกแค่กล้าที่จะยอมรับว่าวันนั้นฉันผิดไปแล้วจริงๆแล้วก็ตั้งใจมั่นว่าตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกความตั้งใจสละความผิดในใจนี่แหละคือบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะมันคือการเปลี่ยนใจที่มืดให้กลายเป็นใจที่สว่างด้วยปัญญาลูกหลานต้องเข้าใจนะว่ามนุษย์เราไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกยายเองก็เคยพลาดพ่อแม่ลูกก็เคยพลาดแต่ความต่างมันอยู่ที่ว่าใครจะกล้าวางมันลงก่อนกันการแบกความผิดไว้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยลูกมันมีแต่จะทำให้ใจเราหม่นหมองนิมิตก่อนตายที่ยายเคยเล่าให้ฟังน่ะมันจะน่ากลัวมากถ้าใจเราหม่นหมองแบบนี้ภาพความผิดพลาดจะฉายซ้ำๆเหมือนหนังประจานตัวเองซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ยายอยากให้ลูกหลานต้องเจอเลยแล้วลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากความผิดในอดีตแล้วยังมีความยึดติดอีกอย่างหนึ่งที่มันแนบเนียนมากมันคือการยึดติดในความดีและตัวตนของเราเองบางคนทำดีมาทั้งชีวิตแต่ดันไปติดกับดักที่ว่าฉันเป็นคนดีนะฉันต้องได้สวรรค์นะไอความอยากได้อยากมีในทางธรรมนี่แหละที่บางทีมันก็กลายเป็นกำแพงกั้นความสงบเสียเองเรื่องนี้มันลึกซึ้งนะลูกหลานเพราะบางทีข้อสอบข้อสุดท้ายของชีวิตไม่ได้ถามว่าเราทำผิดอะไรมาบ้างแต่มันถามเราว่าเรากล้าทิ้งความเป็นตัวเราจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังต่อในตอนหน้านะว่าทำไมคนมียศถาบรรดาศักดิ์หรือคนที่มีความรู้ท่วมหัวบางทีถึงไปยากกว่าตาสีตาสาที่ไม่รู้หนังสือเสียอีกการละวางตัวตนมันคืออะไรและทำไมมันถึงเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่เปิดประตูสู่ความว่างอย่างแท้จริงเตรียมใจฟังนะลูกเรื่องนี้มันจะสั่นสะเทือนถึงตัวตนที่ลูกหลานกำลังกอดมันไว้แน่นเลยล่ะข้อสอบสุดท้ายการละวางตัวตนเมื่อกี้ยายพูดทิ้งท้ายไว้เรื่องตัวตนใช่ไหมล่ะเรื่องนี้แหละที่ยายว่ามันเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดของชีวิตคนเราเลยนะตั้งแต่เกิดมาเราถูกสอนให้สร้างตัวตนขึ้นมาตลอดนี่ชื่อของหนูนะนี่เกียรติยศของหนูนะนี่คือความภูมิใจของหนูนะเราใช้เวลาทั้งชีวิตสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้เหมือนเราสร้างปราสาททรายที่ริมทะเลนั่นแหละลูกเราคอยประคบประหงมมันไม่ให้ใครมาเหยียบไม่ให้ลมมาพัดหายแต่ลูกหลานเอ๋ยในนาทีที่เคลื่อนความตายมันซัดเข้ามาหาเราจริงๆปราสาททรายที่ว่าแข็งแรงนักหนาน่ะมันพังทลายลงในพริบตาเดียวเลยนะแล้วสิ่งที่ทำให้คนเราทรมานที่สุดตอนจะไปไม่ใช่เพราะความตายมันเจ็บปวดหรอกแต่เป็นเพราะเรายังหวงปราสาททรายผืนนั้นอยู่นั่นเองยายเคยเห็นคนใหญ่คนโตหลายท่านนะลูกตอนมีชีวิตอยู่มีแต่คนกราบไหว้มีอำนาจวาสนาล้นฟ้าพอถึงเวลาต้องนอนสวมชุดคนไข้สีขาวเหมือนกันหมดบนเตียงโรงพยาบาลท่านเหล่านั้นกลับยอมรับไม่ได้ท่านยังพยายามจะบอกว่าฉันเป็นใครยังพยายามจะสั่งการนั่นนี่ทั้งที่เสียงแทบจะไม่มีแล้วใจที่มันยังยึดอยู่กับหัวโขนที่ถอดไม่ออกนี่แหละลูกที่มันบีบคั้นดวงจิตให้กระวนกระวายคนโบราณท่านสอนไว้ดีนักหนาท่านว่าก่อนจะหลับตาลงต้องถอดหัวโขนวางไว้ข้างเตียงให้หมดไม่ว่าลูกหลานจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นเพียงคนกวาดถนนพอถึงจุดนั้นทุกคนเท่ากันหมดคือเป็นเพียงวิญญาณที่กำลังเดินทางบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในขั้นนี้คือบุญแห่งการละวางอัตตา
หรือการทำใจให้เป็นเหมือนอากาศธาตุที่ไม่มีใครมาจับต้องได้ลูกหลานลองฝึกดูนะตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรงอยู่นี่แหละลองมองกระจกดูแล้วบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ของเราจริงๆหรอกผมที่เคยดำก็งอกผิวที่เคยเต่งตึงก็เหี่ยวถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราต้องสั่งมันได้สิลูกแต่นี่เราสั่งไม่ได้เลยสักอย่างร่างกายนี้มันเป็นเพียงแค่บ้านเช่าที่เรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นพอถึงเวลาเจ้าของบ้านเขาจะเอาคืนเราก็ต้องคืนให้เขาด้วยความยินดีไม่ใช่ไปโวยวายอาลัยอาวรณ์ในอดีตครูบาอาจารย์ท่านถึงชอบให้เราไปพิจารณาซากศพหรือที่เขาเรียกว่าอสุภกรรมฐานไม่ใช่เพื่อให้เราสยดสยองนะลูกแต่เพื่อให้เราเห็นความจริงว่าสุดท้ายแล้วความสวยความหล่อความรวยมันก็จบลงที่กระดูกไม่กี่ท่อนและการถูกเผาเป็นเท่าฐานเหมือนกันหมดความจริงข้อนี้แหละคือยาขนานเอกที่ช่วยให้เราไม่หลงตัวตนจนเกินไปคนที่ฝึกวางตัวตนได้เนี่ยนะลูกเวลาจะตายเขาจะสงบมากเพราะเขาไม่มีอะไรต้องเสียไปเขาไม่มีฉันที่จะเจ็บปวดเขาไม่มีฉันที่จะกลัวเขาเห็นทุกอย่างเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเหมือนใบไม้ที่แก่เต็มที่แล้วร่วงจากกิ่งเพื่อกลับสู่ดินนี่แหละคือชัยชนะที่แท้จริงของมนุษย์คือการชนะความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองอยากให้ลูกหลานลองนึกถึงคำว่าพุทโธอีกครั้งนะคำนี้ไม่ได้มีไว้สวดเป็นนกแก้วนกกรุนทองนะลูกแต่ความหมายของมันคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงตื่นจากความหลงตัวตนและเบิกบานเพราะไม่ต้องแบกอะไรไว้อีกแล้วถ้าลูกหลานทำบุญข้อนี้ได้ในวินาทีสุดท้ายนะต่อให้มีนิมิตอะไรมาหลอกหลอนลูกหลานก็จะเห็นมันเป็นเพียงภาพมายาที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้เข้าไปร่วมเล่นในละครโรงนั้นด้วยแต่ลูกเอ๋ยการจะวางตัวตนได้สนิทใจขนาดนั้นมันต้องผ่านบททดสอบที่เรียกว่าความเจ็บปวดทางกายไปให้ได้ก่อนเพราะตอนที่ลมหายใจจะขาดนะร่างกายมันจะเหมือนโดนบีบคั้นอย่างหนักธาตุไฟจะแตกธาตุลมจะป่วนคนที่ไม่เคยฝึกจิตมาก่อนจะหลุดสมาธิเพราะความเจ็บนี่แหละแล้วเราจะจัดการกับมรณะภัยที่มาในรูปของความทุกขเวทนาแสนสาหัสได้อย่างไรยายจะเล่าให้ฟังถึงเคล็ดลับการแยกจิตออกจากกายในตอนหน้ารับรองเป็นวิชาที่ลูกหลานต้องรู้ไว้เพื่อวันที่ต้องเผชิญหน้ากับมันจริงๆจะได้ไม่หลงทางนะลูกนะธาตุแตกสลายกับวิชาแยกกายออกจากจิตลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแค่เป็นไข้หวัดหรือปวดฟันเพียงนิดเดียวใจเรามันก็พานหงุดหงิดวุ่นวายกระสับกระส่ายไปหมดแล้วใช่ไหมลูกนั่นขนาดแค่ป่วยเล็กๆน้อยๆนะแต่ในวินาทีที่คนเรากำลังจะสิ้นลมโบราณท่านว่ามันคือช่วงที่ธาตุสี่ในกายเรามันกำลังจะแยกทางกันดินน้ำลมไฟที่เคยประชุมกันเป็นร่างกายนี้มันจะเริ่มทำสงครามกันเองลูกหลานเอ๋ยลองนึกภาพตามยายนะตอนที่ธาตุดินเริ่มสลายร่างกายจะรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีภูเขาทั้งลูกมาทับไว้ขยับแขนขาก็ไม่ได้เหมือนใจสั่งพอธาตุน้ำจะไปร่างกายจะรู้สึกเย็นเยียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็งเข็มขัดหรือบางคนก็รู้สึกเหมือนกำลังจมลงในมหาสมุทรที่มองไม่เห็นฝั่งพอธาตุไฟเริ่มดับลมหายใจจะสั้นลงเรื่อยๆความร้อนในกายจะมอดไปเหมือนตะเกียงที่หมดน้ำมันความเจ็บปวดในช่วงนี้แหละลูกที่เขาเรียกว่ามรณเวทนามันยิ่งใหญ่และรุนแรงกว่าความเจ็บปวดใดๆที่เราเคยเจอมาทั้งชีวิตแล้วบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในตอนนี้คืออะไรลูกรู้ไหมมันคือบุญแห่งความนิ่งหรือวิชาการแยกจิตออกจากกายนั่นเองโบราณท่านสอนนักสอนหนาว่าให้ดูความเจ็บปวดเหมือนเรามองดูไฟที่กำลังเผาบ้านแต่เราไม่ใช่บ้านหลังนั้นเราเป็นเพียงคนดูที่ยืนอยู่ข้างนอกถ้าใจเราเข้าไปกระโดดทับกองไฟนั้นเราก็มอดไหม้ไปกับความเจ็บปวดแต่ถ้าใจเรานิ่งพอเราจะเห็นว่ากายเจ็บแต่ใจไม่จำเป็นต้องเจ็บตาม
ยายเคยดูแลคนแก่ที่ท่านปฏิบัติธรรมมาดีนะลูกท่านนอนอยู่บนเตียงลมหายใจรัวเร็วแต่อัศจรรย์นักใบหน้าท่านกลับสงบเหมือนคนกำลังหลับลึกทั้งที่หมอบอกว่าท่านต้องเจ็บปวดมากแน่ๆนั่นเพราะท่านฝึกแยกแยะไว้แล้วท่านรู้ว่านี่คือเรื่องของสังขารนี่คือเรื่องของธรรมชาติท่านไม่ได้เอาใจไปเกาะกุมความปวดนั้นไว้ลูกหลานต้องฝึกนะลูกเริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันนี่แหละเวลาปวดเมื่อยเวลาทำงานหรือเวลาเจ็บป่วยไข้ลองสังเกตดูว่าใจเรามันไปเต้นตามความเจ็บนั้นไหมลองฝึกเป็นผู้สังเกตการดูบ้างบอกตัวเองว่าความปวดมันเกิดของมันเดี๋ยวสติเราก็ดูมันไปถ้าเราทำจนเป็นนิสัยพอถึงวันที่ธาตุสีจะแตกสลายจริงๆเราจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งพอที่จะไม่หลงระเริงไปกับความทุกข์ทางกายลูกหลานเอ๋ยในนาทีนั้นถ้าสติเราหลุดเพราะความเจ็บจิตมันจะตกไปสู่ที่มืดทันทีเพราะความโกรธในความเจ็บปวดจะพาวิญญาณเราดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ต่ำแต่ถ้าเราประคองใจไว้ได้เห็นความจริงของทุกขเวทนาเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใจเราจะเบาหวิวเหมือนคนนกแล้วลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างสง่างามแต่ว่านะลูกหลานแค่ความนิ่งอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกมาทั้งชีวิตนะมันต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นสิ่งที่จะเป็นเหมือนประภาการสองทางท่ามกลางพายุแห่งความตายลูกหลานเคยได้ยินเรื่องเสียงแห่งสวรรค์ไหมไม่ใช่เสียงพรีนบรรเลงที่ไหนหรอกแต่มันคือพลังแห่งศรัทธาและคำภาวนาที่จะฉุดเราขึ้นจากเหวแห่งความเจ็บปวดเดี๋ยวตอนต่อไปยายจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคำว่าพุทโธหรือคำภาวนาสั้นๆถึงมีอานุภาพเปลี่ยนนรกเป็นสวรรค์ได้ในชั่วพริบตาฟังยายต่อให้ดีนะลูกเรื่องนี้สำคัญนักเอาล่ะมาพักดมยาดมยาอมกันก่อนนะลูกหลานเมื่อกี้ยายเล่าถึงความเจ็บปวดตอนธาตุแตกไปแล้วฟังดูน่ากลัวใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งตกใจไปลูกโบราณท่านไม่ได้ทิ้งให้เราเผชิญหน้ากับมันตามลำพังหรอกท่านให้อาวุธสำคัญไว้ชิ้นหนึ่งนั่นคือศรัทธาและคำภาวนาสั้นๆที่ทรงพลังมหาศาลลูกหลานเอ๋ยในยามที่ร่างกายมันปวดจนคิดอะไรไม่ออกในยามที่ความมืดดำเริ่มคลุมเข้ามาคำภาวนาที่ลูกหลานเคยฝึกหัดมานี่แหละจะกลายเป็นประภาคารส่องแสงนำทางไม่ว่าจะเป็นพุทโธสัมมาอรหังหรือคำสั้นๆที่ลูกหลานเคารพนับถือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวอักษรนะลูกแต่มันคือคลื่นความถี่แห่งความดีที่จะช่วยปรับจูนจิตใจเราให้สูงขึ้นทำไมคนโบราณถึงต้องกระซิบบอกข้างหูคนตายว่าพุทโธนะแม่พุทโธนะพ่อก็เพราะท่านรู้ว่าในวินาทีที่โสตประสาทอย่างอื่นเริ่มดับเสียงที่คุ้นเคยและเป็นมงคลที่สุดจะยังคงก้องอยู่ในจิตใต้สำนึกถ้าใจผู้ตายไปจับที่คำภาวนานั้นได้ทันความเจ็บปวดทางกายจะดูเล็กลงไปทันทีเหมือนคนเดินหลงทางในป่าที่มืดมิดแล้วจู่ๆก็เห็นแสงเทียนอยู่ไกลๆนั่นแหละลูกใจมันจะมีที่เกาะมีที่ยึดทำให้ไม่เตลิดเปิดเปิงไปกับนิมิตที่น่ากลัวยายจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะศรัทธาที่แท้จริงน่ะมันมีพลังลึกลับที่เปลี่ยนภาพในใจเราได้ยายเคยได้ยินเรื่องเล่าของตาสีคนในหมู่บ้านเก่าแก่นี่แหละแกเป็นคนซื่อๆอ่านหนังสือไม่ออกหรอกแต่แกศรัทธาในองค์หลวงพ่อที่วัดมากแกภาวนาชื่อท่านทุกวันไม่เคยขาดพอแกจะเสียนะลูกหลานเชื่อไหมแกยิ้มออกมาเฉยเลยแกรำพึงรำพันว่าเห็นหลวงพ่อเดินมารับเห็นแสงสีทองล้อมรอบตัวแกไปหมดทั้งที่คนรอบข้างเห็นแกนอนพะงาบอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เก่าๆนี่แหละนี่คือบุญจากการมีที่ยึดเหนี่ยวที่มั่นคงแต่ลูกหลานเอ๋ยศรัทธาที่ยายว่านี้ไม่ใช่การกราบไหว้ขอหวยขอนะลูกนะแต่มันคือความเชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและเชื่อมั่นว่าความดีที่เราทำมาตลอดชีวิตนั้นจะคุ้มครองเราได้ถ้าเราไม่มีศรัทธาเป็นรากฐานพอถึงเวลาคับขันใจมันจะแกว่งมันจะสงสัยว่าเอ๊ะฉันจะไปไหนสวรรค์มีจริงไหมบาปกรรมจะตามทันหรือเปล่าความสงสัยนี่แหละคือนิวรณ์ตัวร้ายที่จะดับแสงพระภาคารของเราให้มืดลงบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในขั้นนี้คือการสร้างเสาเข็มแห่งใจให้มั่นคงเสียแต่วันนี้ลองถามตัวเองสิลูกว่าอะไรคือสิ่งที่เราศรัทธาที่สุดอะไรคือคำที่เรานึกถึงแล้วใจเราสงบที่สุด
จงฝึกฝนสิ่งนั้นให้เข้าไปอยู่ในทุกลมหายใจเหมือนเราเคี้ยวข้าวให้ละเอียดก่อนจะกลืนพอถึงวันสุดท้ายเราจะได้กลืนคำภาวนานั้นเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของเราได้อย่างง่ายดายแล้วลูกหลานรู้ไหมนอกจากการภาวนาด้วยใจเราเองแล้วสิ่งแวดล้อมรอบข้างในวาระสุดท้ายก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันนะโดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นและเสียงที่จะช่วยพยุงใจเราไม่ให้หลุดวงโคจรคนสมัยนี้ชอบละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่โบราณท่านมีพิธีการที่ละเอียดอ่อนมากเพื่อสร้างดินแดนที่เป็นมงคลให้กับผู้เดินทางแล้วดินแดนที่ว่านั้นเขาสร้างกันอย่างไรและทำไมกลิ่นธูปกลิ่นเทียนถึงมีความหมายมากกว่าการไหว้พระยายจะเล่าให้ฟังต่อในตอนหน้านะลูกนะมาเตรียมใจรับความสงบเย็นจากพิธีกรรมโบราณไปด้วยกันกลิ่นไอแห่งบุญและเสียงสุดท้ายที่นำทางลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเข้าไปในโบสถ์เก่าๆหรือที่พักของครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลเราจะรู้สึกถึงความเย็นใจอย่างบอกไม่ถูกทั้งที่มีกลิ่นธูปกลิ่นเทียนจางๆและเสียงสวดมนต์พึมพำอยู่ไกลๆนั่นแหละคือสิ่งที่คนโบราณท่านพยายามจำลองมาไว้ที่ข้างเตียงของผู้ที่กำลังจะลาโลกท่านรู้ว่าโสตประสาทหรือการได้ยินและคานประสาทหรือการรับรู้กลิ่นคือสองสิ่งสุดท้ายที่ยังคงทำงานอยู่แม้ดวงตาจะพร่ามัวหรือหลับสนิทไปแล้วก็ตามยายเคยอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ทวดของลูกหลานกำลังจะจากไปนะลูกตอนนั้นยายยังจำได้แม่นกลิ่นดอกมะลิสดที่วางอยู่บนพานข้างหัวเตียงมันหอมฟุ้งไปทั่วห้องสลับกับกลิ่นธูปหอมจางๆที่จุดทิ้งไว้ในกระถางเล็กๆนอกหน้าต่างกลิ่นพวกนี้มันไม่ใช่แค่ความหอมนะลูกแต่มันคือสัญญาหรือความจำที่ไปกระตุ้นภาพความดีในใจกลิ่นดอกมะลิทำได้ทวดนึกถึงวันที่ไปทำบุญที่วัดนึกถึงวันพระที่เคยไปกราบพระประธานในโบสถ์พอใจมันไปจับที่กลิ่นมงคลแบบนี้ความกระสับกระส่ายทางกายมันก็เบาลงลูกหลานรู้ไหมเสียงที่ดังก้องอยู่ในห้องของคนป่วยที่ใกล้จะสิ้นใจนั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดโบราณท่านถึงห้ามเด็ดขาดไม่ให้ลูกหลานมานั่งร้องไห้ฟูมฟายตีโพยตีพายข้างหูคนตายยายขอเตือนไว้เลยนะลูกถ้าวันหนึ่งลูกหลานต้องไปส่งใครอย่าเอาความเสียใจไปถมทับเขาเพราะเสียงร้องไห้คร่ำครวญมันเหมือนกับพายุที่พัดเอาใจผู้ตายให้สับสนและหวาดกลัวเขาจะห่วงคนข้างหลังจนจิตมันหนักอึ้งและดิ่งลงสู่ภพภูมิที่เศร้าหมองท่านให้ใช้เสียงที่นุ่มนวลเสียงแห่งธรรมะหรือแม้แต่เสียงเล่าเรื่องราวความดีที่เขาเคยทำมาพ่อจ๋าพ่อจำได้ไหมตอนที่พ่อสร้างพระประธานองค์นั้นหรือแม่จ๋าจำได้ไหมที่แม่เคยเลี้ยงเด็กกำพร้าเสียงเหล่านี้แหละลูกคือบุญเดียวที่ลูกหลานจะทำให้เขาได้ในวินาทีนั้นมันคือการช่วยประคองให้จิตเขานึกถึงทุนเดิมของความดีที่เขาสั่งสมมาใจที่กำลังจะหลุดจากร่างจะได้เกาะอยู่กับความปลื้มปีติไม่ใช่ความโศกเศร้าอยากให้ลูกหลานลองนึกภาพตามนะจิตของคนกำลังจะตายเหมือนกับนกที่กำลังจะบินออกจากรังที่กำลังไฟไหม้ถ้ามีเสียงพายุคำรามรอบตัวนกมันก็ไม่รู้จะบินไปทางไหนดีแต่ถ้าใจมีเสียงระฆังเบาๆหรือเสียงภาวนาที่คุ้นเคยมันจะเหมือนมีเข็มทิศคอยชี้ทางให้บินไปสู่ฟ้าที่สว่างไสวการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมแบบนี้แหละคือกุศลสุดท้ายที่คนเป็นจะทำแด่คนตายและมันคือการฝึกฝนจิตใจของเราเองไปในตัวด้วยว่าในวันที่เป็นคิวของเราอยากได้ยินเสียงอะไรเราอยากได้กลิ่นอะไรคนสมัยนี้ชอบปล่อยให้คนตายจากไปในห้องโรงพยาบาลที่เงียบเชียบและเย็นเชียบมีแต่เสียงเครื่องวัดการเต้นของหัวใจดังติดติดซึ่งนั่นมันช่างหยาบกระด้างต่อจิตวิญญาณเหลือเกินลูกหลานเอ๋ยถ้าเป็นไปได้ยายอยากให้เรานำความอบอุ่นแบบโบราณกลับมาให้เสียงสวดมนต์แผ่วๆหรือเสียงบอกทางที่อ่อนโยนเป็นเพื่อนเดินทางคนสุดท้ายของเขาแต่อย่าลืมนะลูกหลานสิ่งภายนอกอย่างกลิ่นและเสียงเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้น
หัวใจสำคัญที่สุดยังคงอยู่ที่ตัวตนข้างในของผู้เดินทางเอง ถ้าตลอดชีวิตเขาไม่เคยทำความดีมาเลย ต่อให้จุดธูปหอมทั้งป่าหรือนิมนต์พระมาสวดทั้งวัดใจเขาก็อาจจะรับไม่ได้เพราะมีเชื้อแห่งบุญอยู่ในใจแล้วถ้าเรามีเชื้อแห่งบุญอยู่แล้วล่ะเราจะขยายผลมันอย่างไรในวินาทีนั้นยายจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องการฉายภาพความดีหรือการตามรอยบุญที่เคยทำมาเพื่อให้จิตมันผ่องใสที่สุดก่อนจะหลุดจากร่างเรื่องนี้มันลึกซึ้งถึงขั้นที่ว่าต่อให้มีบาปเป็นภูเขาเหล่ากาแต่ถ้าทำตามวิชานี้ได้ประตูสวรรค์ก็ยังเปิดรออยู่นะลูกนะการฉายภาพความดีวีรกรรมสุดท้ายของใจมาฟังยายต่อนะลูกหลานเรื่องที่ยายทิ้งท้ายไว้ว่าต่อให้มีบาปมากแต่ถ้าทำวิชานี้ได้จะไปสู่ที่ชอบได้นะมันมีอยู่ในตำราโบราณจริงๆนะลูกไม่ใช่ยายเมคขึ้นมาเองท่านเรียกว่าอาจินนกรรมหรือการนึกถึงสิ่งที่ทำบ่อยๆแต่ในนาทีสุดท้ายเราจะเน้นไปที่ความปลื้มใจในความดีที่เคยทำมายายเปรียบเหมือนกับเรากำลังคัดภาพถ่ายที่สวยที่สุดมาใส่ไว้ในอัลบั้มเพื่อเตรียมเอาไปโชว์ในที่ทำงานใหม่นั่นแหละลูกหลานเอ๋ยในวินาทีที่ลมหายใจรวยรินจิตมันจะเริ่มทำกระบวนการที่เรียกว่าทบทวนชีวิตเหมือนกับเราย้อนดูหนังตั้งแต่ต้นจนจบถ้าในช่วงเวลานั้นเราสามารถดึงเอาภาพความดีแม้เพียงเล็กน้อยขึ้นมาให้มันเด่นชัดกว่าภาพบาปกรรมทั้งปวงได้จิตมันจะเปลี่ยนสภาวะทันทีจากที่เคยหนักจะกลายเป็นเบาจากที่เคยหม่นหมองจะกลายเป็นสว่างไสวนี่แหละคือบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่ยายย้ำนักย้ำหนาคือการฝึกจดจำความดีของตัวเองให้แม่นยำคนบางคนนะลูกหลานทำบุญมาเยอะแต่เป็นคนขี้กังวลชอบนึกถึงแต่สิ่งที่ตัวเองทำพลาดชอบโทษตัวเองว่ายังทำดีไม่พอตอนจะตายใจมันเลยไปจับอยู่กับความทุกข์ระทมนั้นทั้งที่จริงๆแล้วบุญเขามีมากมหาศาลยายถึงบอกว่าเราต้องหัดเป็นคนใจดีกับตัวเองบ้างตั้งแต่วันนี้จดจำภาพตอนที่เราสละเงินให้คนยากจนจดจำภาพตอนที่เราช่วยสัตว์ที่บาดเจ็บหรือแม้แต่ภาพตอนที่เรายิ้มให้เพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจยายมีเรื่องเล่าของยายคำเพื่อนรุ่นน้องของยายเองแกเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีนะแกชอบบ่นนั่นบ่นนี่ไปเรื่อยแต่แกทำกับข้าวไปใส่บาตรทุกเช้าไม่เคยขาดพอถึงคราวที่แกป่วยหนักแกก็นอนบ่นพึมพำเรื่องเจ็บปวดอยู่นั่นแหละจนมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งเดินเข้าไปกระซิบข้างหูว่ายายคำจำแกงขี้เหล็กที่ยายทำไปถวายพระเมื่อวันพระก่อนได้ไหมกลิ่นมันหอมขนาดไหนพระท่านฉันแล้วบอกว่าอร่อยมากนะยายเชื่อไหมลูกหลานยายคำแกหยุดบ่นทันทีแกยิ้มออกมาทั้งน้ำตาใบหน้าแกเปลี่ยนจากสีหม่นๆกลายเป็นมีเลือดฝาดขึ้นมาทันทีแล้วแกก็จากไปพร้อมกับรอยยิ้มนั้นนี่แหละลูกพลังของการนึกถึงบุญหรือที่ภาษาพระท่านเรียกว่าจาคานุสติและศีลานุสติมันคือการดึงเอาพลังงานบวกที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกออกมาเป็นเกราะป้องกันภัยยายอยากให้ลูกหลานลองทำสมุดบันทึกความสุขดูนะลูกไม่ต้องยาวหรอกแค่เขียนสั้นๆว่าวันนี้เราทำดีอะไรบ้างพอถึงวันที่เราอ่อนแอเราจะได้มีแหล่งข้อมูลเอาไว้เตือนใจตัวเองแต่ลูกหลานรู้ไหมความยากของขั้นตอนนี้คืออะไรมันคือความรู้สึกผิดที่ยายเคยเล่าไปนั่นแหละบางทีภาพบาปมันชัดกว่าภาพบุญเพราะบาปมักจะมาพร้อมกับความตื่นเต้นและความกลัวส่วนบุญมักจะมาแบบเงียบๆเรียบๆดังนั้นเราต้องฝึกขยายภาพบุญให้ใหญ่กว่าภาพบาปให้ได้ฝึกมองเห็นค่าในความดีเล็กๆน้อยๆของเราเพราะในสภาวะที่จิตละเอียดอ่อนตอนจะตายความดีแค่การให้อภัยครั้งเดียวอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าเงินทองพันล้านที่บริจาคไปโดยไม่ตั้งใจเสียอีกลูกหลานต้องจำไว้นะว่าไม่มีใครมาช่วยเราได้เท่ากับตัวเราเอง
คนอื่นช่วยได้แค่ส่งเสียงบอกทางหรือจุดธูปหอมแต่คนที่ต้องเลือกเดินเข้าไปในภาพความดีนั้นคือใจของเราเองล้วนๆแล้วถ้าถามว่าถ้าเกิดภาพที่ปรากฏขึ้นมามันไม่ใช่ความดีล่ะถ้ามันเป็นภาพที่น่ากลัวหรือสิ่งลี้ลับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเตียงเราจะทำยังไงลูกหลานเคยได้ยินเรื่องนายทวารหรือผู้ที่มาทำหน้าที่นำทางวิญญาณไหมเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนานนะลูกแต่มันคือสิ่งที่มีคนพบเห็นมาทุกยุคทุกสมัยเดี๋ยวตอนต่อไปยายจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องผู้มาเยือนจากต่างภพและวิธีปฏิบัติตัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาเตรียมใจฟังให้ดีนะลูกเรื่องนี้มันจะทำให้ลูกหลานหายสงสัยในเรื่องโลกหลังความตายไปเลยทีเดียวทูตต่างภพใครกันแน่ที่มารับเราลูกหลานเอ๋ยเคยได้ยินเรื่องเล่าที่คนแก่ชอบพูดกันไหมว่าเห็นคนตัวสูงใหญ่ใส่ชุดแดงมารอรับหรือเห็นคนนุ่งขาวห่มขาวมารอหน้าบ้านเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อที่คนใกล้ตายเขามโนไปเองหรอกนะลูกหลานแต่มันคือปรากฏการณ์ที่จิตเริ่มเชื่อมต่อกับมิติที่อยู่เหนือประสาทสัมผัสปกติของเราโบราณท่านเรียกว่ายมทูตหรือเทวทูตนั่นแหละลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะจิตคนเราตอนที่กำลังจะหลุดจากร่างมันละเอียดมากเหมือนน้ำที่กำลังจะกลายเป็นไอในสภาวะนั้นความถี่ของจิตจะไปตรงกับภพภูมิที่คู่ควรกับเราถ้าตลอดชีวิตเราทำแต่ความดีใจเราผ่องใสเหมือนกระจกที่เช็ดถูอย่างดีผู้นำทางที่มาปรากฏตัวจะดูสว่างไสวใบหน้ายิ้มแย้มมีรัศมีนุ่มนวลชวนให้เดินตามไปอย่างอุ่นใจท่านจะมาในรูปแบบที่เราเคารพนับถือบางคนเห็นเป็นพระสงฆ์ที่เคยไปกราบบางคนเห็นเป็นเทวดานางฟ้าที่งดงามยิ่งกว่าในภาพวาดแต่ในทางกลับกันนะลูกหลานหากใครที่ใช้ชีวิตด้วยความโหดร้ายเบียดเบียนคนอื่นหรือมีแต่ความมืดดำในใจภาพที่เขาจะเห็นมันจะน่าสยดสยองนักผู้นำทางจะดูดุร้ายผิวพรรณดำทะมึนเสียงตวาดดังก้องเหมือนฟ้าผ่านำมาซึ่งความหวาดกลัวจนสั่นไปถึงขั้ววิญญาณนี่แหละที่เขาเรียกว่ากรรมจัดสรรแม้แต่แขกที่มารับเขายังจัดสรรตามความเหมาะสมของใจเราเลยยายเคยจำได้มีตาชื่นในหมู่บ้านเรานี่แหละแกเป็นคนเห็นแก่ตัวชอบโกงตาช่างตอนขายข้าวเปลือกใครลำบากมาขอความช่วยเหลือแกก็ซ้ำเติมพอวันจะตายนะลูกหลานเอ๋ยตาชื่นแกดิ้นพลานร้องตะโกนว่าอย่าเอาโซ่มาล่ามคอฉันไปพ้นๆนะไอ้พวกตัวดำแกพยายามจะหนีลงจากเตียงทั้งที่ไม่มีแรงแม้แต่จะยกมือรอยช้ำสีม่วงคล้ำขึ้นตามข้อมือข้อเท้าเหมือนโดนโซ่รัดจริงๆคนในบ้านเห็นแล้วก็ได้แต่สลดใจเพราะนั่นคือนิมิตที่ออกมาจากความผิดบาปของแกเองลูกหลานต้องเข้าใจนะว่าทูตที่มารับน่ะจริงๆท่านทำหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่สนามบินท่านแค่มารับตามตั๋วที่เราซื้อไว้ถ้าเราซื้อตั๋วเครื่องบินชั้นหนึ่งด้วยการทำบุญท่านก็มารับแบบแขกผู้มีเกียรติแต่ถ้าเราซื้อตั๋วเข้าคุกด้วยการทำชั่วท่านก็มารับแบบผู้ต้องหาบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่สำคัญที่สุดคือการปรับความถี่ของใจให้เข้ากับความสว่างไสวเพื่อที่ว่านาทีนั้นเราจะได้ยิ้มรับทูตสวรรค์ได้อย่างเต็มภาคภูมิยายอยากสอนให้ลูกหลานฝึกแผ่เมตตาให้ผู้รักษาไว้บ้างนะลูกเวลาไปทำบุญที่ไหนให้บอกว่าขอบุญนี้ส่งถึงเทพเจ้าผู้รักษาข้าพเจ้าและผู้นำทางในวันที่ข้าพเจ้าต้องเดินทางไกลการทำแบบนี้บ่อยๆจะทำให้เกิดสายสัมพันธ์แห่งมงคลพอถึงวันนั้นจริงๆท่านจะมารับเราเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่รักใคร่เอ็นดูไม่ใช่มาแบบคนแปลกหน้าที่น่ากลัวแต่น่าแปลกนะลูกหลานบางคนพอเห็นทูตสวรรค์มาแล้วกลับไม่ยอมไปเพราะอะไรลูกรู้ไหมเพราะเขายังห่วงร่างของตัวเองอยู่เขายังพยายามจะมุดกลับเข้าไปในร่างกายที่เน่าเปื่อยและเจ็บปวดนั้นความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีนี้แหละ
ที่อาจจะทำให้การเดินทางผิดเพี้ยนไปได้แล้ววินาทีที่จิตต้องหลุดจากร่างจริงๆมันรู้สึกยังไงมันจะเคว้งคว้างขนาดไหนยายจะเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนของการหลุดพ้นจากเปลือกกายในตอนหน้านะลูกเตรียมใจฟังเรื่องราวที่ไม่มีในตำราเรียนเล่มไหนแต่มีอยู่ในลมหายใจสุดท้ายของมนุษย์ทุกคนวินาทีจิตหลุดจากร่างความเวิ้งว้างที่ต้องเผชิญเรื่องนี้มันลึกซึ้งและละเอียดอ่อนนักเมื่อกี้ใหญ่เล่าถึงทูตที่มารับแล้วใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะเดินตามท่านไปได้นั้นมันมีช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งคือวินาทีที่ใจกับกายมันขาดออกจากกันอย่างถาวรโบราณท่านเปรียบเหมือนกับนกที่หลุดออกจากกรงหรือเหมือนกับความฝันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโลกความจริงมันอยู่อีกที่หนึ่งลูกหลานเอ๋ยในวินาทีที่ลมหายใจสุดท้ายหยุดลงหัวใจหยุดเต้นสมองเริ่มดับการทำงานสำหรับคนข้างนอกเขาก็เห็นแค่ร่างที่สงบนิ่งแต่สำหรับคนข้างในหรือดวงจิตนั้นมันคือการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของความรู้สึกจิตจะรู้สึกเหมือนถูกดึงขึ้นสู่ที่สูงอย่างรวดเร็วหรือบางคนก็รู้สึกเหมือนกำลังลอยและล่องอยู่ในอวกาศที่เวิ้งว้างไม่มีที่สิ้นสุดในวินาทีนั้นเองลูกหลานจะเห็นร่างของตัวเองนอนอยู่เบื้องล่างนี่คือจุดวัดใจครั้งสำคัญที่สุดใหญ่ขอย้ำเลยนะลูกถ้าลูกหลานไม่ฝึกบุญแห่งการปล่อยวางไว้ก่อนพอเห็นร่างตัวเองนอนอยู่เห็นลูกหลานร้องไห้กอดศพเราใจมันจะเกิดแรงดึงอย่างมหาศาลมันจะอยากกลับไปปลอบลูกอยากกลับไปสิงในร่างเดิมเพื่อบอกว่าฉันยังไม่อยากตายความอาลัยอาวรณ์นี่แหละคือยางเหนียวที่จะทำให้นกวิญญาณบินไม่ขึ้นแล้วต้องวนเวียนอยู่รอบๆร่างนั้นด้วยความทุกข์ทรมานเพราะเห็นเขาร้องไห้แต่เราช่วยอะไรไม่ได้พูดไปเขาก็ไม่ได้ยินคนโบราณท่านถึงได้บอกว่าวิญญาณ3 วัน 7 วันจริงๆมันคือช่วงเวลาที่ดวงจิตบางดวงยังปรับตัวไม่ได้ยังหลงอยู่ในมิติที่ซ้อนทับอยู่กับโลกเดิมใหญ่เคยได้รับฟังเรื่องเล่าจากครูบาอาจารย์ท่านว่ามีโยมคนหนึ่งตายไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวเองตายเพราะจิตยังผูกอยู่กับงานศพของตัวเองแกเดินไปรอบๆงานพยายามจะบอกทุกคนว่าแกยังอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีใครเห็นจนสุดท้ายแกเห็นศพตัวเองในโลงนั่นแหละถึงได้รู้แจ้งความเจ็บปวดในนาทีที่รู้ว่าเราไม่มีตัวตนในโลกเดิมแล้วมันรุนแรงนักนะลูกบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่ยายอยากให้เน้นในขั้นนี้คือบุญแห่งการมีสติรู้แจ้งฝึกให้รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่เราตั้งแต่ตอนที่ยังเดินดินได้อยู่นี่แหละฝึกบอกตัวเองทุกวันว่าวันหนึ่งฉันต้องทิ้งร่างนี้ไปพอถึงวันนั้นจริงๆเมื่อจิตหลุดออกมาแล้วเห็นร่างกายที่กำลังเน่าเปื่อยใจเราจะเกิดความสลดสังเวชแต่ไม่เสียดายเราจะมองดูมันเหมือนมองดูเสื้อผ้าเก่าๆที่ขาดรุ่งริ่งแล้วเราจะพร้อมหันหลังให้มันเพื่อไปสู่ดินแดนใหม่ที่ดีกว่าลูกหลานรู้ไหมในความเวิ้งว้างนั้นสำหรับคนที่มีบุญหนุนนำมันจะไม่ใช่นักมืดมนนะลูกแต่มันจะเป็นความสว่างที่เย็นตาเย็นใจมีเสียงดนตรีทิพย์แว่วมามีกลิ่นหอมของบุญที่ฟุ้งกระจายไปทั่วจิตจะรู้สึกเบาสบายเหมือนขนนนกที่ลอยลมความเจ็บปวดที่เคยมีตอนป่วยมันจะหายไปเป็นปลิดทิ้งความรู้สึกโปร่งเบาแบบนี้แหละคือรางวัลของคนที่เตรียมตัวมาดีแต่ทางแยกมันอยู่ตรงหน้าลูกหลานเอ๋ยเมื่อจิตหลุดออกมาแล้วและผ่านความเวิ้งว้างช่วงแรกไปได้เราจะไปโผล่ที่ไหนโบราณท่านว่ามันจะมีถนนสายใหญ่ที่เราต้องเดินไปและที่ปลายถนนนั้นแหละคือสถานที่ที่เขาจะมาพิพากษาการกระทำของเราทั้งชีวิตลูกหลานเคยได้ยินเรื่องศาลาพิพากษาของพระยมราชไหมที่นั่นไม่มีการจ้างทนายไม่มีเสือกระดาษมีแต่ความจริงล้วนๆที่จะถูกกางออกมา
แล้วความลับที่เราปกปิดไว้ทั้งชีวิตจะถูกเปิดเผยได้อย่างไร ยายจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องกระจกส่องกรรมในตอนหน้านะลูก เตรียมใจรับความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ไว้ให้ดี กระจกส่องกรรม ความจริงที่ไม่มีใครโกหกได้ ลูกหลานเอ๋ยเคยสงสัยไหมว่า เวลาเราทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายที่เราแอบทำในที่ลับตาคน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ เราอาจจะหลอกคนทั้งโลกได้นะลูก เราอาจจะปั้นหน้าเป็นคนดีให้คนเขากราบไหว้หรืออาจจะซ่อนความผิดไว้ใต้พรมจนตายไปพร้อมกับเรา แต่ในโลกวิญญาณนั้นทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้ในสภาวะที่เรียกว่าพลังงานของจิตและที่นั่นเองลูกหลานจะได้พบกับสิ่งที่เรียกว่ากระจกส่องกรรมลองนึกภาพตามยายนะสถานที่ที่ลูกหลานจะไปถึงนั้นมันไม่ได้มืดมนน่ากลัวเหมือนในหนังเสมอไปหรอกแต่มันมีความขลังมีความยิ่งใหญ่จนเราสัมผัสได้ถึงความยุติธรรมที่แท้จริงท่ามกลางห้องโถงที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นจะมีกระจกบานมหึมาตั้งอยู่กระจกบานนี้ไม่ได้สะท้อนแค่รูปร่างหน้าตาของเรานะลูกแต่มันจะสะท้อนเจตนาของเราในทุกๆการกระทำออกมาเป็นภาพที่เคลื่อนไหวได้เมื่อเราไปยืนอยู่หน้ากระจกนั้นภาพในอดีตตั้งแต่เราจำความได้จะค่อยๆไหลวนกลับมาให้เราดูอีกครั้งแต่มันไม่ใช่แค่การดูหนังนะลูกหลานความรู้สึกในตอนนั้นมันจะกลับมาทั้งหมดถ้าวันนั้นเราให้ทานด้วยความเสียดายใจเราก็จะรู้สึกหนักๆมัวๆในตอนที่เห็นภาพนั้นแต่ถ้าวันนั้นเราช่วยคนด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแสงสว่างที่ออกจากกระจกจะทำให้ดวงจิตเราพองโตและเบาสบายอย่างบอกไม่ถูกยายเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนเก่าคนแก่ว่ามีชายคนหนึ่งตอนเป็นมนุษย์เขาชอบบริจาคเงินสร้างวัดสร้างวามากมายใครๆก็เรียกเขาว่ามหาเศรษฐีใจบุญพอเขาตายไปแล้วไปยืนหน้ากระจกส่องกรรมภาพที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ภาพวิหารที่เขาสร้างนะลูกแต่มันเป็นภาพที่เขาทำหน้าบึ้งตึงใส่คนยากจนที่มาขอเศษเงินและภาพที่เขาใช้เงินฟาดหัวลูกน้องด้วยความดูถูกความเจ็บปวดจากการเห็นความจริงที่ตัวเองเคยทำไว้มันทรมานยิ่งกว่าโดนเฆี่ยนตีเสียอีกเพราะที่นั่นเราโกหกตัวเองไม่ได้อีกต่อไปบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในขั้นนี้คือการมีความซื่อสัตย์ต่อใจตนเองตั้งแต่วันนี้ลูกหลานเอ๋ยอย่ารอให้กระจกบานนั้นมาตัดสินเราเลยให้เราหัดเป็นกระจกส่องใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ทุกเย็นก่อนนอนลองนึกทบทวนดูว่าวันนี้เราทำอะไรผิดพลาดไปบ้างไหมถ้าผิดก็ยอมรับว่าผิดแล้วตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกการที่ใจเรารู้จักยอมรับความจริงนี่แหละลูกคือบุญใหญ่ที่จะทำให้เราไม่ตื่นตระหนกเมื่อต้องไปยืนหน้ากระจกของพระยมราชลูกหลานรู้ไหมว่ากระจกบานนั้นมันไม่ได้โชว์แค่สิ่งที่เราทำกับคนอื่นนะแต่มันโชว์สิ่งที่เราทำกับตัวเองด้วยบางคนรักคนอื่นมากมายแต่กลับทำร้ายตัวเองด้วยความโกรธความเศร้าหรือความประมาทภาพเหล่านั้นมันจะปรากฏออกมาทั้งหมดความเมตตาต่อตัวเองก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะลูกอย่ามองข้ามไปเฉียวแล้วลูกหลานเอ๋ยนอกจากภาพที่เราเห็นในกระจกแล้วมันยังมีบัญชีที่มีคนคอยจดบันทึกไว้ตลอดเวลาด้วยนะบัญชีที่ว่านี้ไม่ได้จดด้วยหมึกดำหรือหมึกแดงธรรมดาหรอกแต่มันจดด้วยแรงกรรมที่มีน้ำหนักไม่เท่ากันบัญชีทองคำกับบัญชีหนังหมาที่คนโบราณพูดถึงนะมันมีอยู่จริงไหมและใครกันที่เป็นคนถือปากกาจดบันทึกเรื่องราวของเรายายจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องสมุดบันทึกวิญญาณในตอนหน้านะลูกนะเตรียมใจฟังเรื่องราวของความยุติธรรมที่ไม่มีวันพลาดเป้าแม้แต่นิดเดียวบัญชีทองคำกับแผ่นหนังหมาเมื่อความดีเล็กน้อยกลายเป็นภูเขาในตำราโบราณท่านว่าไว้ว่า
จะมีเทวบุตร2 องค์ที่คอยติดตามมนุษย์ทุกคน องค์หนึ่งจดความดีลงในแผ่นทองคำอีกองค์หนึ่งจดความชั่วลงในแผ่นหนังหมา หรือแผ่นหนังที่ดูเศร้าหมอง ลูกหลานอย่าไปจำติดที่ชื่อวัสดุเลยนะลูก ให้จำที่ความหนักแน่นของมันดีกว่า ความดีที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์มันจะถูกสลักไว้อย่างมั่นคงดุจทองคำส่วนความชั่วที่ทำด้วยความหลงมันจะติดหนึบและส่งกลิ่นเหม็นเหมือนหนังเน่าๆที่ล้างไม่ออก ลูกหลานรู้ไหมสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในห้องพิจารณาความดีความชอบก็คือน้ำหนักของใจ บางครั้งความดีที่ลูกหลานมองว่าเล็กน้อยเหลือเกินเช่นการเก็บเศษแก้วออกจากถนนเพื่อไม่ให้รถคนอื่นยางแตกหรือการช่วยพยุงคนแก่ข้ามถนนด้วยความเต็มใจความดีพวกนี้แหละลูกในแผ่นทองคำมันจะส่องแสงสว่างไสวมากเพราะมันเป็นความดีที่ไม่มีหัวโขนเป็นความดีที่ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนจิตที่มันเบาและใสตอนทำนั่นแหละคือตัวเพิ่มน้ำหนักให้บุญยายเคยรู้จักคุณนายคนหนึ่งแกทำบุญทีละมากๆนะลูกบริจาคเงินเป็นแสนเป็นล้านแต่ทุกครั้งที่แกทำแกต้องมีช่างภาพตามไปถ่ายรูปต้องมีชื่อแกติดอยู่ที่เสาวัดโตๆใจแกพะวงอยู่แต่ว่าคนจะเห็นไหมคนจะชมไหมลูกหลานเอ๋ยบุญแบบนี้มันก็มีนะแต่ในบัญชีทองคำแสงมันอาจจะรำไรไม่เท่ากับภาพของเด็กน้อยที่แบ่งขนมให้เพื่อนที่หิวโหยด้วยความรักหรอกเพราะใจของเด็กคนนั้นมันสว่างกว่ามั่นคงกว่าบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในข้อนี้ที่ยายอยากเน้นคือบุญแห่งการทำดีที่บริสุทธิ์ใจไม่ต้องรอให้ใครเห็นไม่ต้องรอให้ใครชมทำเพราะมันคือสิ่งที่ควรทำเพราะใจเราอยากเห็นคนอื่นมีความสุขการสะสมทองคำในใจแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันวันละนิดวันละหน่อยพอถึงวันที่ต้องเปิดบัญชีดูจริงๆลูกหลานจะตกใจว่าความดีเล็กๆน้อยๆที่เราเคยลืมไปแล้วนั่นแหละที่มันจะกลายเป็นภูเขาทองคำที่พยุงดวงจิตเราให้ลอยขึ้นสู่เบื้องบนแล้วลูกหลานเอ๋ยมีความลับอย่างหนึ่งนะในบัญชีหนังหมาหรือบัญชีความชั่วน่ะมันมียางลบที่วิเศษที่สุดอยู่อย่างหนึ่งด้วยสิ่งนั้นไม่ใช่การจ่ายเงินล้างบาปหรอกนะแต่มันคือการสำนึกผิดที่แท้จริงและการตั้งต้นใหม่ถ้าเราเคยทำผิดแต่เรากลับใจได้ทันก่อนตายและพยายามทำความดีมาชดเชยด้วยใจที่สัตย์ซื่อความมืดมัวในบัญชีนั้นจะค่อยๆจางลงได้เองนี่คือความเมตตาของกฎแห่งกรรมที่เปิดโอกาสให้คนเราเสมอแต่ว่านะลูกหลานบททดสอบสุดท้ายก่อนที่เราจะไปสู่ที่ชอบจริงๆมันไม่ได้มีแค่การดูบัญชีนะแต่มันมีสะพานที่เราต้องเดินข้ามไปสะพานที่ว่านี้จะกว้างหรือแคบเท่าเส้นผมมันขึ้นอยู่กับความมั่นคงของสมาธิเราในตอนนั้นลูกหลานเคยได้ยินเรื่องสะพานข้ามขุมนรกไหมที่เบื้องล่างมีไฟลุกโชนและเสียงโหยหวนเราจะเดินข้ามผ่านความหวาดกลัวนั้นไปได้อย่างไรโดยไม่ตกลงไปยายมีเคล็ดลับการประคองจิตบนเส้นลวดมาเล่าให้ฟังในตอนหน้านะลูกนะฟังยายให้ดีล่ะเพราะนี่คือหัวใจของการเดินทางไกลเลยทีเดียวสะพานแห่งการวัดใจเมื่อใจต้องนิ่งดุจหินผาลูกหลานเอ๋ยเคยได้ยินเรื่องสะพานนรกหรือสะพานที่เชื่อมระหว่างภพภูมิไหมในตำราโบราณท่านพรรณนาไว้ว่ามันคือสะพานที่ทอดข้ามหุบเหวที่ลึกจนมองไม่เห็นก้นเบื้องล่างมีแต่ไฟที่ลุกโชนและเสียงโหยหวนของดวงวิญญาณที่ร่วงหล่นลงไปสะพานนี้มันแปลกนะลูกสำหรับคนที่มีบาปหนักใจที่เต็มไปด้วยความกลัวและความกังวลจะมองเห็นสะพานนี้แคบลงเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่เส้นผมเส้นเดียวแต่สำหรับคนที่มีบุญหนุนนำใจที่สงบนิ่ง
จะมองเห็นสะพานนี้กว้างขวางมั่นคงเหมือนถนนทองคำลองนึกภาพตามยายนะลูกวินาทีที่ลูกหลานก้าวเท้าลงบนสะพานนั้นลมพายุแห่งความชั่วร้ายที่เราเคยทำไว้มันจะพัดกระหน่ำเข้ามาเสียงด่าทอเสียงกิเลสเสียงแห่งความเสียดายมันจะดังระงมไปหมดเพื่อดึงให้ใจเราวอกแวกถ้าใจเราไม่นิ่งพอถ้าเราเผลอหันไปมองเบื้องล่างด้วยความหวาดกลัวหรือหันไปมองข้างหลังด้วยความหวงหาอาลัยขาเราจะเริ่มสั่นแล้วเราก็จะสูญเสียการทรงตัวในที่สุดนี่แหละที่เขาเรียกว่าจิตหลุดในนาทีสุดท้ายยายเคยได้ยินเรื่องเล่าของพ่อค้าคนหนึ่งแกเป็นคนมั่งมีแต่ขี้เหนียวและชอบเอารัดเอาเปรียบพอแกตายไปและต้องเดินข้ามสะพานนี้แกมองเห็นภาพโฉนดที่ดินและถุงเงินลอยอยู่ในอากาศรอบๆสะพานแกพยายามจะคว้ามันไว้ลูกหลานเอ๋ยพอแกยื่นมือออกไปคว้าสิ่งที่ไม่มีตัวตนใจแกก็หลุดจากความนิ่งร่างวิญญาณของแกเลยเสียหลักร่วงหล่นลงไปสู่เบื้องล่างทันทีนี้คือตัวอย่างของการที่ใจยังวางไม่ลงแม้ในวินาทีสุดท้ายบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายในขั้นนี้คือบุญแห่งสมาธิหรือความนิ่งของจิตนั่นเองลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมยายถึงย้ำนักย้ำหนาให้พวกเจ้าลองหัดนั่งสมาธิวันละนิดไม่ใช่เพื่อให้เห็นนิมิตวิเศษอะไรหรอกนะแต่เพื่อให้ใจเราคุ้นชินกับการอยู่กับตัวเองฝึกให้ใจมันนิ่งเหมือนน้ำในโอ่งที่ตั้งทิ้งไว้จนตกตะตอนเมื่อใจเรานิ่งลมพายุแห่งกรรมก็ทำอะไรเราไม่ได้เราจะเดินข้ามสะพานนั้นไปได้อย่างสง่างามโดยไม่สนใจเสียงรบกวนรอบข้างเลยบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายความลับแห่งการละวางอันบริสุทธิ์ตอนนี้เรามาถึงช่วงสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดแล้วยายเล่าเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องนิมิตและเรื่องการเดินทางมาเสียยาวเหยียดแต่ลูกหลานรู้ไหมว่าบุญเดียวที่ยายบอกว่าต้องทำก่อนตายน่ะมันคืออะไรมันไม่ใช่การสร้างโบสถ์วิหารราคาพันล้านไม่ใช่การถวายสังฆทาน10,000 ชุดแต่มันคือบุญแห่งการทำสติสุดท้ายให้ผ่องใสหรือการละวางทุกอย่างลงในวินาทีที่ลมหายใจจะขาดช่วงนั่นเองลูกหลานลองคิดดูนะตลอดชีวิตเราสะสมของมามากมายแต่พอถึงวินาทีนั้นของทุกอย่างกลายเป็นขยะหมดเลยลูกแม้แต่ร่างกายที่เราเคยอาบน้ำประทินผิวให้มันทุกวันมันก็กลายเป็นเพียงก้อนเนื้อที่กำลังจะเน่าเปื่อยบุญเดียวที่จะนำพาเราข้ามภพข้ามชาติไปได้คือใจที่ไม่มีอะไรติดค้างใจที่ว่างจากการยึดมั่นถือมั่นเหมือนผ้าขาวที่ซักสะอาดแล้วนั่นแหละลูกพูดถึงเรื่องความสะอาดและความบริสุทธิ์นะลูกหลานยายอยากจะบอกว่ามันไม่ได้สำคัญแค่ที่ใจนะร่างกายเราที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่ก็ต้องดูแลให้ดีด้วยเพราะร่างกายที่สะอาดและสมบูรณ์คือบ้านที่เหมาะสมที่สุดสำหรับจิตที่สงบลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่ร่างกายเราได้รับสิ่งไม่ดีเข้าไปเช่นน้ำที่ปนเปื้อนหรืออาหารที่ไม่มีคุณภาพเลือดลมในตัวมันก็จะติดขัดใจมันก็พานหงุดหงิดง่ายสมาธิก็เสียยายจะบอกให้นะว่าการดูแลร่างกายด้วยน้ำดื่มที่ใสสะอาดบริสุทธิ์จริงๆน่ะมันช่วยปรับสมดุลในกายให้เลือดลมเดินสะดวกเมื่อกายเบาสบายการจะฝึกจิตให้สงบหรือทำสมาธิมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยสมัยนี้เขามีเครื่องกรองน้ำที่กรองได้สะอาดละเอียดแบบที่ตามองไม่เห็นช่วยคัดเอาสิ่งปนเปื้อนโลหะหนักหรือเชื้อโรคออกไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆยายเห็นลูกหลานสมัยนี้หลายคนใช้กันมันดีมากนะลูกเพราะมันช่วยให้ร่างกายเราไม่ต้องทำงานหนักในการขับของเสียออกทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีสติสัมปชัญญะที่แจ่มใสพอที่จะมานั่งฝึกจิตฝึกใจกันได้น้ำที่สะอาดมันช่วยล้างกายส่วนบุญที่บริสุทธิ์มันช่วยล้างใจ
ถ้าลูกหลานอยากจะเริ่มเตรียมตัวเพื่อวันสุดท้ายให้เริ่มจากการดูแลกายให้สะอาดด้วยการดื่มน้ำที่ดีแบบนี้ควบคู่ไปกับการฝึกใจนะลูกนะ กลับมาเรื่องบุญเดียวที่ต้องทำต่อ ความลับของการทำใจให้ใสคือการฝึกปล่อยในขณะที่ยังมี หมายความว่ายังไงลูก หมายความว่าในตอนที่ลูกหลานยังมีชีวิตมีเงินทองมีตำแหน่งมีคนที่รักให้ฝึกมองสิ่งเหล่านั้นด้วยตาของความจริงว่ามันเป็นเพียงของยืมเรายืมโลกมาใช้ชั่วคราวพอถึงเวลาเราก็คืนเขาไปการฝึกคืนของให้โลกตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ตายนี่แหละลูกคือบุญที่ทรงพลังที่สุดยายเคยเห็นคนปฏิบัติธรรมบางคนนะลูกเขาฝึกละวางตัวตนจนถึงขั้นที่ว่าในนาทีสุดท้ายที่ความเจ็บปวดบีบคั้นเขาไม่แม้แต่จะพยายามผลักไสความเจ็บนั้นแต่เขายอมรับและอยู่กับมันด้วยใจที่นิ่งเฉยจนในที่สุดความเจ็บนั้นก็ทำอะไรเขาไม่ได้จิตเขาหลุดลอยออกมาเหมือนคนถอดเสื้อผ้าทิ้งด้วยความเบาสบายนี่แหละคือจุดสูงสุดของบุญเดียวที่ต้องทำคือการเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าความว่างแต่ลูกหลานเอ๋ยการจะไปถึงจุดนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์แต่มันคือเรื่องของนิสัยเราต้องสร้างนิสัยแห่งความสว่างไสวนี้ให้เกิดขึ้นในทุกวันของชีวิตแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีในวันที่ชีวิตเรายังมีแต่ความวุ่นวายยายมีเคล็ดปฏิบัติง่ายๆที่ลูกหลานทำได้ทันทีมาฝากในตอนหน้านะอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะลูกเพราะตอนต่อไปยายจะบอกวิธีสร้างเสบียงทิพย์ที่จะติดตัวเราไปได้ทุกที่ไม่ว่าเราจะเกิดใหม่ในภพภูมิไหนก็ตามเสบียงทิพย์แห่งนิสัยและสายสัมพันธ์แห่งบุญลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนเราถึงมีนิสัยไม่เหมือนกันบางคนยิ้มเก่งบางคนขี้โมโหบางคนชอบแบ่งปันโบราณท่านว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือวาสนาหรือนิสัยที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติและเจ้าสิ่งนี้แหละลูกที่จะกลายเป็นเครื่องยนต์นำพาเราไปสู่ภพภูมิหน้าถ้าเราฝึกให้ใจเรามีความสุขกับการให้ฝึกให้ใจเรามีความสุขกับการเห็นคนอื่นได้ดีนิสัยนี้มันจะติดหนึบอยู่ในดวงจิตพอถึงเวลาจะตายจิตมันจะไม่ไปหาความโกรธความเศร้าแต่มันจะมองหาความสุขที่มันคุ้นเคยเป็นอัตโนมัติการสร้างเสบียงทิพย์ที่ยายว่านี้มันเริ่มจากการทำบุญแบบไม่ฝืนทำด้วยความสมัครใจวันละเล็กวันละน้อยเหมือนเราหยอดกระปุกนั่นแหละลูกวันนี้ยิ้มให้คนกวาดถนนพรุ่งนี้ให้อาหารแมวจรจัดมะรืนนี้สวดมนต์สั้นๆก่อนนอนสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆหล่อหลอมให้ใจเราเป็นใจสวรรค์โดยที่เราไม่รู้ตัวและเมื่อถึงนาทีที่มัจจุราชมาเยือนใจที่คุ้นชินกับความสว่างไสวแบบนี้จะไม่มีความหวาดกลัวเลยเพราะมันเหมือนเรากำลังจะย้ายบ้านไปอยู่ในที่ที่เราคุ้นเคยและสบายใจกว่าเดิมลูกหลานรู้ไหมว่าในบรรดาบุญทั้งหมดที่ยายเล่ามามีบุญอยู่อย่างหนึ่งที่ประหลาดและอัศจรรย์มากคือบุญแห่งการส่งต่อแสงสว่างโบราณท่านเรียกว่าธรรมทานหรือการทำให้คนอื่นเห็นความจริงของชีวิตเหมือนที่เราเห็นนี่แหละเมื่อเราได้รู้ความลับของบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายแล้วเรานำไปบอกต่อนำไปเล่าให้พ่อแม่ฟังให้เพื่อนฟังหรือแม้แต่การแบ่งกันเรื่องราวที่ยายเล่าอยู่นี้ให้กว้างออกไปมันคือการสร้างบุญสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะลูกเพราะในวันที่เราหลงทางหรือสติพร่าเลือนแรงกตัญญูและแรงอนุโมทนาจากคนที่เราเคยส่งมอบความรู้ให้นี่แหละที่จะกลายเป็นเสียงกระซิบแห่งสวรรค์มาเตือนสติเราในนาทีสุดท้ายยายอยากจะชักชวนลูกหลานนะหลังจากฟังยายจบในวันนี้ลองหันไปมองคนข้างๆหรือส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้คนที่ลูกหลานรักดูสิลูก
ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกยายหน่อยว่าได้ข้อคิดอะไรบ้างหรือกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปการทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อยายหรอกนะแต่เพื่อเป็นการสร้างผังบุญในใจของลูกหลานเองให้เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการจันโลใจผู้อื่นใครที่แชร์เรื่องราวดีๆออกไปใจเขาก็จะเริ่มสว่างตั้งแต่วินาทีนั้นแล้วและนี่แหละคือการสร้างเครือข่ายวิญญาณที่จะช่วยประคองกันไปสู่สุขติและอย่าลืมนะลูกการดูแลใจต้องควบคู่ไปกับการดูแลกายอย่างที่ยายบอกไปในตอนก่อนกายที่แจ่มใสจะช่วยให้จิตตื่นรู้ได้ง่ายขึ้นการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกายอย่างน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ผ่านเครื่องกรองที่ได้มาตรฐานและคัดกรองสิ่งสกปรกออกไปจนหมดมันคือการแสดงความกตัญญูต่อสังขารที่ให้เรามาอาศัยสร้างบารมีเมื่อกายสะอาดเลือดลมเดินดีจิตใจก็จะไม่มัวหมองง่ายทำให้เรามีสติพร้อมสำหรับการสร้างบุญใหญ่ในทุกๆวันลูกหลานเอ๋ยเมื่อเรามีเสบียงพร้อมมีนิสัยสวรรค์ที่มั่นคงและมีสายสัมพันธ์แห่งบุญที่ถักทอไว้กว้างไกลแล้วขั้นตอนสุดท้ายที่ยายจะเล่าให้ฟังคือความลับของการปิดบัญชีชีวิตอย่างสง่างามที่สุดแสงสว่างสุดท้ายที่ลูกหลานจะได้เห็นก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ประตูแห่งนิรันดร์นั้นมันงดงามเพียงใดและบทสรุปของบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายคืออะไรกันแน่มาฟังตอนสุดท้ายที่ยายจะกลั่นจากใจมาบอกลูกหลานทุกคนนะลูกนะเตรียมรับพรใหญ่และบทสรุปของชีวิตในตอนหน้าด้วยกันเถิดบทสรุปแห่งแสงสว่างของขวัญสุดท้ายที่มอบให้ตัวเองในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยยายดีใจที่ลูกหลานนั่งฟังยายมาจนถึงตรงนี้เสียงนกกาเริ่มบินกลับรังบรรยากาศเงียบสงบลงเหมือนใจเราที่ค่อยๆตกตะกอนความจริงของชีวิตตลอดเส้นทาง17 ตอนที่ผ่านมายายพาไปดูทั้งความน่ากลัวของบาปความเย้ายวนของบ่วงและความอัศจรรย์ของบุญแต่ทั้งหมดนั้นมันคือเครื่องเคียงเท่านั้นลูกหลานหัวใจหลักหรือแก่นแท้ของบุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายที่ยายอยากให้ลูกหลานจำไว้จนลมหายใจสุดท้ายก็คือการยอมสละทุกสิ่งด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณลูกหลานฟังยายให้ดีนะในวินาทีที่ร่างกายจะดับสลายถ้าลูกหลานสามารถบอกตัวเองได้ว่าฉันได้ใช้ชีวิตนี้อย่างคุ้มค่าแล้วฉันได้ทำความดีเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วและบัดนี้ฉันขอกราบขอบใจร่างกายนี้ที่รับใช้ฉันมาเนิ่นนานขอบใจกิเลสที่มาเป็นบทเรียนและขอบใจบุญกุศลที่มาเป็นร่มเงาบัดนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะวางทุกอย่างลงเมื่อความขอบคุณมันเต็มหัวใจความกลัวมันจะไม่มีที่อยู่เลยลูกหลานเอ๋ยใจที่ขอบคุณคือใจที่สว่างที่สุดและแสงสว่างนี้แหละที่จะพาเราพุ่งทะยานไปสู่ภพภูมิที่ละเอียดและประณีตที่สุดคนโบราณท่านสอนว่าตายเป็นคือการตื่นจากฝันชีวิตบนโลกนี้มันเหมือนฝันตื่นหนึ่งเท่านั้นลูกหลานบางวันก็ฝันดีบางวันก็ฝันร้ายแต่พอถึงเวลาตื่นเราก็ต้องทิ้งเรื่องในฝันไว้ที่หมอนบุญเดียวที่ลูกหลานต้องพกติดตัวไปคือความเข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแม้แต่ความดีที่เราทำเราก็ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นว่านั่นคือฉันทำเพราะถ้ายังติดว่าฉันดีมันก็ยังมีตัวตนไปรับผลบุญที่อาจจะทำให้หลงทางได้อีกให้ทำดีแล้ววางเหมือนเราปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาแต่โลกแล้วเราก็เดินจากไปอย่างเงียบๆยายขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนนะลูกนะขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกหลานจงเป็นผู้ที่มีสติอยู่เสมอเป็นผู้ที่รู้จักการให้อภัยเป็นนิจและเป็นผู้ที่หมั่นสร้างนิสัยแห่งความสงบเย็นไว้ในใจเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่คนอื่นอาจจะตื่นตระหนกหวาดกลัวแต่ลูกหลานของยายจะยิ้มรับมัจจุราชเหมือนยิ้มรับเพื่อนเก่าที่มารับไปเที่ยวพักผ่อน
ขอให้ภาพสุดท้ายในดวงตาของลูกหลานเป็นภาพความสุขที่เย็นฉ่ำและขอให้ดวงวิญญาณของพวกเจ้าได้ไปสู่ดินแดนที่มีแต่ความสันติสุขนิรันดร์ขอบใจนะลูกที่นั่งฟังคนแก่อย่างยายเล่าเรื่องยาวๆแบบนี้ยายหวังว่าสิ่งที่ยายถ่ายทอดมาทั้งหมดจะเป็นแสงเทียนดวงเล็กๆที่ช่วยนำทางให้ลูกหลานได้บ้างไม่มากก็น้อยชีวิตมันสั้นนักลูกเอ๋ยอย่าเสียเวลาไปกับการโกรธเคืองหรือไขว่คว้าสิ่งที่เอาไปไม่ได้เลยจงเร่งทำบุญเดี๋ยวนี้ให้พร้อมตั้งแต่วันนี้เถิดยายจะคอยอนุโมทนาบุญกับพวกเจ้าทุกคนอยู่ที่หิ้งพระบ้านนี้นะลูกนะ